หมดปัญหาถ่ายคลิปแล้วดูขาสั้นวันนี้ CapCut สามารถทำให้ขาคุณยาวขึ้นเพิ่มความมั่นใจได้ง่ายๆเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับสำหรับวันนี้มีเทคนิคง่ายๆเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป CapCut ครับนั่นก็คือการทำให้ขาในคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมาให้มันดูยาวขึ้นแล้วแต่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปเลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปตัวอย่างนี้นะครับผมถ่ายกับ GoPro มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าขาสั้นลงนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆไปที่แอป CapCut นะครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็มาเลือกคลิปที่เราถ่ายมาแล้วขามันดูไม่ค่อยยาวนะครับหรือเราเรียกกันว่าขาสั้นนะครับสังเกตไหมครับว่ามันมีสัดส่วนที่มันย่นลงนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้ผมถ่ายกับ GoPro นั่นเองนะครับวิธีการทำง่ายมากเลยนะครับแค่เพื่อนๆคลิกที่คลิปวิดีโอนะครับเลื่อนไปข้างล่างครับจะมีคำสั่งขาอยู่นะครับที่เป็นขาพันกันอยู่ตรงนี้เนาะกดเข้าไปเลยครับก็จะมีการปรับนะครับตรงนี้สามารถปรับสังเกตตรงขาดีนะครับมันจะยืดลงนะครับอยากจะให้ยาว 100% ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ายาวเกินไปมันก็จะไม่สมส่วนเนาะเราก็เอาเท่าที่แบบเราคิดว่ามันโอเคนั่นเองนะครับสักประมาณนี้แล้วกันนะครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับจะสังเกตได้ว่าสัดส่วนของคลิปวิดีโอยังคงเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะดึงส่วนช่วงขาเราลงนะครับขาก็จะยาวขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบว่ามันยาวขึ้นหรือเปล่าเราสามารถกดย้อนกลับมาดูนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่าก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไงนะครับอันนี้คือก่อนทำนะครับแล้วก็อันนี้คือหลังทำขายาวขึ้นนั่นเองครับลองดูตัวอย่างเนาะก็ดูขายาวขึ้นนั่นเองนะครับก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับคลิปวิดีโอของเราเนาะแต่ข้อจำกัดของการทำลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องครอปเอาเฉพาะส่วนที่เห็นขาในคลิปวิดีโอนะครับแต่ถ้าสมมุติคลิปวิดีโอนั้นกำลังเดินอยู่แล้วหลุดออกจากเฟรมไปคลิปวิดีโอจะถูกย่อลงมาทันทีนั่นเองครับก็ให้ระวังตรงนี้นิดหนึ่งเนาะเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปปรับแต่งอย่างอื่นได้อาจจะใส่เสียงเอฟเฟกต์ใส่เพลงประกอบอะไรที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับแล้วก็ Export ออกไปนะครับซึ่งการ Export ในส่วนของฝั่ง iOS ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมสามารถกำหนดรายละเอียดได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้ขออนุญาตเป็น 1080p กับ30เฟรมเรทนะครับแล้วก็กดส่งออกไปได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปแชร์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับเดี๋ยวไปดู before กับ after เปรียบเทียบกันให้เห็นได้ชัดเลยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการปรับขาให้ดูยาวขึ้นนะครับก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับหลายๆคนนั่นเองเนาะยังไงแล้วเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับได้ผลหรือไม่ได้ผลพอใจหรือไม่พอใจยังไงก็สามารถที่จะมาเล่าสู่กันฟังได้เสมอครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ